มพู่อารยาโพสต์วิดีโอหลังพี่ยุเจอโดนัทค่ะหลายครั้งที่เรามักจะเห็นคุณแม่อย่างชมพู่อารยาโพสต์ภาพสุดน่ารักของสองหนุ่มน้อยอย่างสายฟ้าและพายุซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คงจะอดอมยิ้มให้กับความน่ารักความสดใสของฝาแฝดคู่นี้ไม่ได้ล่ะค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นซุปตาตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียวสำหรับฝาแฝดอย่างสายฟ้าพายุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของซุปตาสาวชมพู่อารยาที่นับวันความน่ารักก็ยิ่งเพิ่มขึ้นจนหลายคนนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ค่ะและก็มีคุณแม่ที่คอยเฝ้าดูแลไม่เคยห่างหายไปไหนเลยล่ะค่ะแม่ก็น่ารักน่าหยิกสักขนาดเนี้ยจะอดใจยังไงไหวล่ะคะแต่เห็นจะถูกใจเหล่าคุณแม่ก็ในเรื่องของกลิ่นนี่แหละค่ะเพราะคู่ฝาแฝดนั้นกินกันเก่งมากๆกินจริงจังเห็นของกินเป็นไม่ได้สาวชมจะต้องลงคลิปของลูกชายกับของกินอยู่บ่อยๆซึ่งคลิปที่สาวชมลงไปเมื่อวันก่อนก็เรียกเสียงเอ็นดูได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะเมื่อน้องพายุที่ตอนนี้เข้าสู่วัยหัดพูดหัดเดินอยู่หน้าบ้านหน้าร้านขนมร้านหนึ่งและได้พูดขึ้นว่าโดนัทอยู่ไหนนาเรื่องกินนี่ยอมไม่ได้จริงๆนะคะขนมชื่อไหนๆก็คงจะจำได้หมดแล้วแน่ๆเลยล่ะค่ะซึ่งวันก่อนนั้นก็กินซอสกับไข่นกกระทาไป1 ถาดใหญ่มาวันนี้อยากกินโดนัทอีกแล้วล่ะค่ะจนแฟนๆนั้นเข้ามาแซวกันยกใหญ่ก็แหมหิวอ้วงแค่อยากกินโดนัทเองทำไมต้องแซวอ้วงกันเยอะขนาดนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักที่วันนี้เราได้นำมาฝากกันค่ะ